ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Paper Bay อีกครั้งนะครับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำชิ้นส่วนต่างๆของกล่องชุดปรับแต่งคอมโบของตัว Astro Spriggan นะครับรหัส B188 DB Core ของ Spriggan นั้นจะสามารถเปลี่ยนให้หมุนซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับซึ่งต้องใช้ตัวหมุนที่แถมมาในกล่องนะครับซึ่งก็คือปลายที่ดึงลันเชอร์ของตัว Spriggan Requiem ภาคก๊อตนั่นเองนะนอกจากนั้นเรายังสามารถใช้ที่ไขที่อยู่กับ String Launcher ได้ด้วยแต่ก็จะมีแค่ที่ไขของรุ่น Show Z เท่านั้นนะฮะที่เอามาใช้แทนกันไม่ได้นะครับเอาล่ะมาดูวิธีไขกันนิดนึงเนี่ยขั้นแรกนะครับกดล็อกเข้าไปเหมือนตอนที่เราต้องการล็อกคอกับเบลดของ DB นะฮะเพื่อเปิดทางให้ที่ไขเนี่ยมันสามารถครอบเขี้ยวของล็อกได้นั่นเองขั้นที่2ครับดูว่าแบบไหนคือลักษณะของหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับให้จำไว้ครับว่าแท่งสีขาวๆนะที่งอกขึ้นมาถ้ามันอยู่ฝั่งไหนนั่นคือทิศที่มันจะต้องหมุนนะครับเพราะเจ้าแท่งนี้ครับจะเป็นตัวขวางไม่ให้เราใส่คอลงไปในเบรดถ้าหากทิศทางมันไม่ตรงกับตัว DB Core ขั้นที่3ครับให้ไขถูกตามที่ต้องการนะครับก็คือสปริกเกิลตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันหมุนซ้ายอยู่แต่เราต้องการให้มันหมุนขวานะก็ให้คิดว่าเรากำลังถือแท่งไม้ยาวๆอยู่ครับเพื่อจะไปดึงแท่งด้านซ้ายเนี่ยให้มันตกลงมาแล้วก็ดันอีกฝั่งหนึ่งก็ดันไอเสาสีขาวๆด้านขวาให้มันขึ้นไปแทนนะครับพอจำนี้ได้มันก็จะไม่สับสนครับเพราะถ้าเรามองตรงเขี้ยวที่ยื่นออกมาเนี่ยจะงงเพราะมันไม่ได้หยุดอยู่ตรงสัญลักษณ์ตัวอักษร L หรือ R อย่างชัดเจนนะครับต่อไปมาดูที่ตัวเบลดกันต่อเลยนะฮะโดยฝั่งที่เป็นหมุนซ้ายครับจะเป็นโทนสีทองสีแดงแล้วก็สีขาวนะส่วนที่เป็นสีขาวคือยางนะครับก็ช่วยเรื่องดูดซับแรงปะทะแล้วก็ขโมยแรงหมุนของคู่ต่อสู้ซึ่งจะเห็นผลเมื่อปรับเป็นโลโหมดครับเนื่องจากยางจะอยู่แค่ครึ่งบนของเบลดเท่านั้นและแบบนี้คอมโบโจมตีหมุนซ้ายปรับเป็นไฮโหมดมันก็ไม่สามารถโจมตีพวกโลโหมดได้ใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเบลด Astro เนี่ยมีทีเด็ดซ่อนอยู่เนี่ยนั่นก็คือคางของสปริกเกิลฝั่งหมุนขวาเนี่ยมันยื่นออกมาชัดเจนมากนะครับเป็นมุมปะทะที่ดีมากทีเดียวสังเกตดูเบลดของผมเนี่ยจะเห็นว่ามันโดนชนจนคางยุบไปเยอะนะนั่นหมายว่ามันถูกปะทะอย่างรุนแรงนะครับก็มาดูฝั่งหมุนขวากันบ้างครับซึ่งตัวสีที่เขาไล่โทนมันจะเป็นสีดำแดงทองนะครับส่วนที่แปะสติกเกอร์สีทองเนี่ยมันคือเป็นส่วนของเหล็กนะตัวเหล็กนอกจากจะช่วยเพิ่มแรงเหวี่ยงครับยังช่วยให้เบเนี่ยเอียงตัวเพิ่มแรงโจมตีได้ด้วยครับเพราะว่ามันจะถ่วงด้านขอบบนสุดของเลเยอร์เลยนะแล้วก็เช่นกันครับฝั่งหมุนขวาก็มีทีเด็ดเหมือนกันซึ่งก็คือใบมีดยางของฝั่งหมุนซ้ายนั่นเองครับถ้าลองดูดีจะเห็นว่าด้านล่างเบลดเนี่ยจะมีใบมีดยางยื่นลงมาชัดเจนทำให้โหมดไฮโหมดของเบลด Astro เนี่ยใช้ใบมีดยางโจมตีพวกโลโหมดได้ดีนะส่วนข้างด้านบนของเลเยอร์ฝั่งหมุนขวานะครับก็จะเป็นช่วยเป็นการเคาน์เตอร์ให้ในกรณีที่เราปรับเป็นโลโหมดนะชิ้นส่วนใหม่อีกชิ้นนะที่สปริกเกิลให้มาก็คือ Armor เบอร์ 0ครับหมายความว่าจะไม่มีจุดถ่วงไปที่จุดใดจุดหนึ่งเลยนะเป็นการกระจายน้ำหนักให้ทั่วกันทั้งตัว Armor นะก็ยังดีครับที่เขาทำลวดลายมาสวยทีเดียวนะไม่ได้กลมโล้นเหมือน Disover ที่ให้มาซึ่ง Disover ตัวใหม่นะครับหน้าตาคล้าย Dis 0เลยนะแต่กลมกว่าแล้วก็ใส่เฟรมไม่ได้นะเหมือนเอาความเป็น Dis Outer มาผสมด้วยซึ่งทรงนี้จะทำให้หมุนได้นานแล้วก็มี LED ด้วยนะดิสอีกชิ้นที่กล่องนี้ให้มาก็คือ Dis Nexus ของ Belial นั่นเองตั้งใจให้มาลองใช้กับ S Gear ครับซึ่งเจ้า S Gear นี้สามารถกลับด้านใส่ทับลงไปบนตัว Nexus ได้ครับโดยแบ่งเป็น2โหมดด้วยกันโหมดใบมีดคงที่นะก็คือไม่หมุนอยู่กับที่นะครับก็ให้วางใบมีดแบบหมุนซ้ายครับปรับมุมให้เหมือนหมุนซ้ายของตัวสปริกเกิลกันแล้วก็โดยสังเกตว่าใบมีดเนี่ยมันจะลูดลงไปทางซ้ายนั่นก็คือหมุนซ้ายนั่นเองแต่เราใส่ลงไปแล้วครับมันไม่ได้หมายความว่าจะใช้แค่ได้กับแค่เบหมุนซ้ายนะครับตัวเบหมุนขวาก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะส่วนการเรียงตัวของใบมีดเบลด Astro กับ S Gear นะครับถ้าใส่ถูกล็อกนะคือเอาใบมีดใบเล็กเนี่ยของ S Gear ให้ตรงกับตัวอักษรชื่อของ Dis Nexus ครับใบมีดจะเรียงตัวค่อนข้างตรงกันเลยโดยใบมีดของ S Gear จะเลยไปข้างหน้านิดหน่อยนะครับซึ่งถือว่าดีเลยใช้เป็นทางลาดขึ้นในการงัดคู่ต่อสู้ได้โหมดที่2ครับจะเป็นโหมดหมุนฟรีอิสระครับให้ใส่ด้านหมุนขวาลงไปนะครับ
ใช้ได้ทั้งคอมโบหมุนซ้ายและขวาเช่นกันจะช่วยลดทอนแรงปะทะสำหรับคอมโบสายสเตมิน่าหรือป้องกันได้ดีเลยทีเดียวนะข้อเสียของ S Gear นะครับมันอยู่ต่ำมากๆครับอาจจะคูดกับสนามได้ง่ายๆเวลาตั้งเป็นโหมดคงที่เนี่ยตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงพยายามอย่าหมุนเอียงหรือว่าถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่ชนแรงๆเนี่ยเราอาจจะเอียงแล้วก็คูดสนามได้มาดูไดเวอร์กันต่อนะครับตัวนี้ชื่อว่า Quattro นะครับเหมือนเป็นรุ่นอัปเกรดของ Diver Cetra นะก็คือสามารถดึงตัวปลายขึ้นมาแล้วก็หมุนเปลี่ยนได้ถึง4แบบด้วยกันนะโดยเราค่อนข้างไดเวอร์ครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับดึงขึ้นมานะไม่จำเป็นต้องดึงทั้ง2ฝั่งก็ได้ครับแค่ฝั่งเดียวก็สามารถเปลี่ยนตัวปลายได้แล้วมาดูทีละแบบกันเลยครับเรื่องจับปลายของไดเวอร์สายหมุนนานครับตัวนี้หน้าตาจะคล้ายกับDiver Wedge นะครับก็คือจะเป็นไดเวอร์ที่มีปลายเป็นเหล็กนะครับตัวนี้น่าจะช่วยเรื่องน้ำหนักให้มันลงต่ำมามากกว่าจะลมยากขึ้นนิดนึงนะแต่น่าจะหมุนสู้พลาสติกไม่ได้เพราะว่าตัวเหล็กเองเนี่ยถ้าไม่ได้ขัดเงามามันมีความสากของคราบสนิมที่มันเกาะอยู่นะเพราะนั้นถ้าเป็นปลายพลาสติกโพลิเมอร์ POM เนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่านะสำหรับไดเวอร์นี้ต่อไปครับเป็นปลายไดเวอร์สายป้องกันครับจะมีลูกบอลเหล็กเล็กๆอยู่หมุนอิสระได้ครับเหมือนไดเวอร์ออร์บิทนะนี่ถือว่าน่าจะดีนะต่างตรงที่ตัวคอสโตเนี่ยเขาไม่มีขีดรอบๆตัวลูกกิ้งครับมันก็ไม่มีตัวขีดช่วยตะกุยสนามได้เหมือนของตัวออร์บิทนะต่อไปจะเป็นปลายไดเวอร์สายโจมตีครับเอาปลายยางหน้าตัดกว้างๆของไดเวอร์เอ็กซ์ตรีมมาเลยนะดูเหมือนยางของตัวคอสโตจะแข็งกว่านิดนึงนะนั่นหมายความว่าเกาะสนามได้น้อยกว่า Extreme ซึ่งก็อาจจะดีนะเพราะว่าควบคุมได้ง่ายขึ้นไม่ปีนสนามหลุดออกไปนอกสนามได้นะแต่ดูดีๆจะเห็นว่าเนื้อยางมีไม่เยอะนะครับเพราะนั้นใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยยางน่าจะหายไปบ้างนะครับจนเหลือแต่พลาสติกข้างในนะครับสุดท้ายคือสายสมดุลเนี่ยกลายเป็นปลายสมดุลในไดเวอร์สมดุลอีกทีเลยนะอันนี้ก็เอาไดเวอร์ยูเนียนมาเลยครับทั้งดุลเลยเนี่ยเนื้อยางก็แข็งพอๆกันครับวิธีดูว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับของปลายนะก็จำไว้ว่าวัสดุประเภทเดียวกันนะจะอยู่ตรงข้ามกันยางจะอยู่ตรงข้ามกับแบบยางเหล็กก็ตรงข้ามกับเหล็กนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับดูเหมือนว่าปลายทั้ง4อาจจะไม่ได้แสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ครับเพราะว่าขอบหนาๆรอบๆปลายไดเวอร์เนี่ยมันยื่นออกมาบังตัวปลายค่อนข้างเยอะนะเพราะนั้นเวลาเบเนี่ยเริ่มเอียงอาจจะไอตัวขอบที่มันยื่นมาเนี่ยมันจะเป็นตัวขูดสนามแทนด้วยซ้ำนะโอเคจบเรื่องไดเวอร์แล้วนะต่อไปก็จะเป็นการให้ดูชิ้นส่วนอื่นๆที่แถมมาด้วยนะครับอย่างพวกไดเวอร์เนี่ยเซอร์ไวเอ็กซ์ตรีมตัวนี้ก็จะมีการทำเป็นเมทัลเพิ่มขึ้นมานะหรือว่าจะเป็นตัวเวฟตรงนี้ก็จะใส่แดชมาให้นะครับก็เป็นการอัปเกรดไดเวอร์เก่าขึ้นมาเอามาใช้คู่กับตัวสปริเกนได้เป็นอย่างดีนะเพราะว่าไดเวอร์เวฟก็เป็นตัวสายสมดุลนะนอกจากนั้นครับก็จะมีเลเยอร์กับดิสนะครับที่ทำเป็นโทนสีฟ้าแล้วก็ทองให้มาเก็บสะสมกันก็จะเป็นตัวของเบรดไซโคนแล้วก็ตัว DB Core ของ Burial นะรวมถึงดิสบลิชที่ให้มาด้วยนะเป็นสีทองนี่สวยเลยความแตกต่างของ Diver Metal Diver เหล็กหรือว่า Diver Dash นะครับตรงนี้บอกเลยว่าสปริงเนี่ยเขาใช้แบบเดียวกันครับคือเป็นแบบสีทองนะครับตัวสปริงไม่ได้แข็งกว่านะครับเท่ากันนะจะมีต่างกันบ้างเล็กน้อยขึ้นอยู่กับว่าจังหวะที่ปลายสปริงมันไปชนตรงไหนของตัวฐานด้านบนนะเสริมนิดนึงว่าตัวเมทัลเนี่ยมันทำให้ฟันของล็อกเนี่ยพังได้นะเพราะดูดีๆเนี่ยตรงเขี้ยวเหล็กด้านบนเนี่ยของตัวไดเวอร์มันไม่ได้มันคนละทรงกับปลายเขี้ยวพลาสติกของไดเวอร์นะครับไอความคมความตื้นของมันเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุให้ฟันของ DB Core เนี่ยถูกเฉือนเนื้อออกไปได้ครับต้องระวังนะเพราะนั้นพยายามถ้าคิดจะใช้จริงเนี่ยเก็บไว้ใช้ตอนแข่งครับโอเคก็มีประมาณนี้ครับของตัวสปริเกนนะครับเดี๋ยวก็จะทำการทดสอบคอมโบให้ดูนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับก็คลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมนะครับไปบ๊อบเบครับสวัสดีครับ